สวัสดีครับผมพบกับผมปาล์ม TTP Channel ครับวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านอาหารบ้านสวนเรือนแพนะครับนี่เลยเอาครับเราจะไปดูข้างในกันนะครับไปใช้กล้องหลังนะครับโอ้ย้อนแสงโอ้ใช้ไม่ได้ผมครับผมบรรยากาศดีครับบรรยากาศดี